หัวพี่ตัวพี่ท่าพี่บอมเอาดูกันด้วยพี่น้องดูกันล่างจุดเจ้าพี่น้องล่างจุดเจ้าป้องกันเจนี่เนาะคนนี้แต่เล็กตัวเนาะเก็บทุกคนครับจังมาบุรุษเนี่ยผมมาครับเนี่ยมึงจะกิน